สำหรับอุปกรณ์ที่ KJ ใช้ในวันนี้นะคะไหมตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นของแบรนด์นี้นะคะ KJ ซื้อจากร้านเชียงใหม่พลาสติกนะคะก็52%ไนลอนแล้วก็48%อะคริลิกนะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้มันจะคล้ายๆกับไหมแฟนซีนะคะตัวนี้ KJ ใช้อยู่ที่20กรัมค่ะแล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นคอตตอนนม4พลาย KJ ใช้20กรัมเหมือนกันนะคะ ก็คือทุกคนสามารถใช้ไหมที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะแต่แพทเทิร์นนี้ KJ แนะนำว่าให้ใช้ไหมที่มันฟูๆหน่อยผลงานออกมาแล้วมันจะสวยนะคะก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าจะใช้ไหมชนิดใดก็ได้นะคะไม่ได้เกี่ยงเลยนะคะค่ะส่วนเข็มนะคะ KJ จะใช้2ขนาดนะคะเบอร์หลักเลยนะคะก็คือ4.5มิลนะคะตัวนี้แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็น4.0มิลลิเมตรนะคะหรือว่า7/0นะคะตัวขนาดของเข็มอะค่ะแนะนำให้เพื่อนๆเลือกใช้ให้เหมาะสมกับขนาดไหมของเพื่อนๆนะคะให้ใหญ่กว่าขนาดไหมสักนิดหนึ่งนะคะก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะเลือกใช้ให้เหมาะสมกับไหมที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะคะจากนั้นนะคะอุปกรณ์เสริมก็จะมีเป็นStitch Marker นะคะแล้วก็เข็มเก็บปลายไหมแล้วก็กรรไกรแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเป็นกระดุมนะคะกระดุมตัวนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าจะใช้กระดุมแบบไหนก็ได้นะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะโอเคค่ะเริ่มต้นเราก็จะพัน slip knot จากนั้นเราจะถักโซ่ขึ้นไปตามความยาวที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะของ KJ จะอยู่ที่12โซ่ค่ะ1 2 3 4 5 12นี่นะคะหลังจากที่เพื่อนๆได้ความยาวที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะนำบัตรหรือว่าแบงค์นะคะที่เพื่อนๆอยากจะใส่อะลองเอามาวัดประมาณดูว่าความยาวมันจะได้เท่ากับที่เพื่อนๆต้องการหรือเปล่านี้ของ KJ ก็ได้ขนาดตามที่ KJ ต้องการแล้วนะคะตัวโซ่ตรงนี้นะคะไม่ได้จำกัดเลยว่าจะต้องถักเลขคู่หรือเลขคี่หรือจำนวนเท่าไหร่ สามารถถักได้ตามความยาวที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ ต่อไปนะคะในแถวที่1เราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปตรงโซ่ที่2นับจากเข็มจำนวน 2x ค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะใช้Stitch Marker นะคะมาร์กตรง x แรกไว้ก่อนเลย จากนั้นอีกหนึ่งอย่างนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กลงตรงโซ่ที่เราได้ถัก x ลงไปตรงนี้นะคะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆใช้ไหมที่มันแบบว่าดูหลักยากอะค่ะการใช้ Stitch Marker มาร์กไว้จะช่วยได้เยอะเลยนะคะจากนั้นเราก็ถักอีก1 x นะคะลงไปในหลักเดียวกัน ก็คือในหลักนี้จะมีทั้งหมด 2x นะคะ x ที่1กับ x ที่2มันจะดูยากนะคะในวิดีโอ KJ อยากให้เพื่อนๆฟัง KJ อธิบายนะคะขั้นตอนค่ะการถักมันไม่ได้ยากเลยเพียงแค่ว่ามันจะดูไม่ค่อยเห็นหลักสักเท่าไหร่นะคะในการใช้ไหมแบบนี้โอเคต่อไปนะคะก็ให้ถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนถึง หลักสุดท้ายตรงนี้เราจะเว้นไว้ก่อนนะคะเราก็จะถักมาจนถึงหลักเกือบสุดท้ายนะคะของ KJ ก็จะถักไปทั้งหมด10หลักค่ะนี่นะคะอันนี้ KJ ก็ถักนะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้ในหลักสุดท้ายตรงนี้เราจะถัก 3x ลงไปนะคะก็คือถักให้มันวนก็คือถัก 3x ลงไป1
2 3แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะมาจนถึงนี่ก่อนหลักที่เรามาร์กไว้ตรงนี้นะคะก็คือของ KJ ก็คือ10หลักตอนถักก็ให้เก็บปลายไหมตรงนี้ไปด้วยเลยนะคะนี่นะคะอันนี้ KJ ก็ถักนะคะมาจนถึงจุดที่เราได้เริ่มต้นไว้ตรงนี้นะคะที่เราใช้ Stitch Marker มาร์กไว้ในหลักแรกตรงนี้นะคะเราก็จะถัก 1x นะคะลงไปในหลักตรงนี้แล้วสิ่งสำคัญก็ให้เพื่อนๆมาร์กหลักสุดท้ายของแถวไว้นะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกที่เราได้ใช้ Stitch Marker มาร์กไว้นะคะนี่นะคะในแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปแถวที่2นะคะเราก็จะถัก x วนรอบชิ้นงานเลยนะคะของเพื่อนๆมีกี่หลักก็ตอนถักนะคะก็ถักไปนับไปนะคะเริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปในหลักเดิมนะคะที่เราได้ถักซีเลียนห่วงแล้วสิ่งสำคัญก็คือให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้กับหลักสุดท้ายนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแบบนี้นะคะก็คือถักวนรอบเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะนี่นะคะอันนี้เราก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะที่มี Stitch Marker อยู่นะคะเราก็จะเอา Stitch Marker ออกแล้วก็ถัก x ลงไปแล้วก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กไว้เหมือนเดิมเลยนะคะนี่เพื่อ x วนรอบชิ้นงานนะคะของ KJ จะอยู่ที่26หลักนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก่อนที่เพื่อนๆจะไปเริ่มแถวที่3นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะนำบัตรของตัวเองนะคะหรือว่าแบงค์ที่เพื่อนๆอยากจะใส่ลงไปในกระเป๋าใบนี้นะคะลองเอามาทาบดูก่อนว่าถ้ามันเล็กเกินไปนะคะมันไม่พอดีกับตัวบัตรนะคะเพื่อนๆสามารถทำใหม่ได้นะคะก็คือรื้อออกแล้วก็ถักใหม่ไปได้แต่อันเนี้ยของ KJ จะพอดีแล้วเห็นไหมคะนี่ KJ ก็จะทำต่อไปเลยแต่ถ้าของเพื่อนๆยังไม่พอดีก็สามารถรื้อแล้วก็ไปเริ่มต้นถักโซ่ใหม่ได้นะคะค่ะต่อไปนะคะเรามาดูในแถวที่3กันนะคะแถวที่3เราจะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะก็คือเริ่มต้นก็ให้ถักโซ่1หลังจากนั้นก็ถัก x ลงไปในหลักเดิมที่เราถักซีเลื่อนห่วงนะคะก็ใช้ Stitch Marker Mark หลักแรกไว้เหมือนเดิมค่ะจากนั้นก็ถัก x วนรอบเลยนะคะตอนที่ถักก็ให้ถักไปนับไปนะคะเพื่อนๆจะต้องรู้ในแถวที่2อะค่ะเพื่อนๆจะต้องรู้ว่าหลักวนรอบชิ้นงานของเพื่อนๆเนี่ยมีจำนวนกี่หลักตอนเวลาถักจะได้ง่ายนะคะเหมือนของ KJ เนี่ยมีทั้งหมด26หลัก
ตอนที่ KJ ถักก็จะถักไปนับไปนะคะประมาณนี้เราก็จะถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานเลยค่ะแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้ KJ ก็มาถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะก็จะถัก x ลงไปในหลักสุดท้ายจากนั้นก็ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักสุดท้ายไว้เหมือนเดิมนะคะจากนั้นก็ถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกค่ะตอนที่เราถักซีเลื่อนห่วงอะค่ะตรงเนี้ยนะคะถ้าเพื่อนๆดึงยาวแบบนี้กระเป๋าของเพื่อนๆนะคะก็จะบานออกข้างหนึ่งข้างนี้นะคะก็เวลาถักซีเลื่อนห่วงก็ให้ดึงไหมชิดกับเข็มแบบนี้นะคะแล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่ดึงไหมให้แน่นนะคะฝั่งนี้มันก็จะบานออกฝั่งนี้ก็จะแคบนะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะในแถวที่3เราจะถักนะคะขึ้นไปจนได้ความสูงที่เพื่อนๆต้องการนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะว่า KJ จะได้กี่แถวนะคะค่ะนี้ KJ ก็ถักจนได้ขนาดความสูงที่ KJ ต้องการแล้วนะคะจะอยู่ที่ทั้งหมด11แถวนะคะความสูงก็ประมาณ8เซนครึ่งประมาณนี้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะอยากได้ความสูงประมาณไหนนะคะจากนั้นนะคะ KJ ก็จะสำหรับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆจะใช้ฝั่งนี้ก็ได้นะคะแต่ส่วนตัว KJ ชอบฝั่งนี้มันจะดูสวยกว่า KJ ก็จะกลับชิ้นงานออกมาแต่อย่างที่บอกนะคะเพื่อนๆบางคนใช้ไหมไม่เหมือนกันก็ให้ใช้แค่ด้านนี้ได้เหมือนกันเลยแต่ส่วนตัว KJ จะพลิกกลับออกมาเพราะด้านนี้จะสวยกว่านี่มันก็จะดูแบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะเราจะมาถักในส่วนของตรงนี้กันแผ่นด้านหน้าตรงนี้นะคะก็คือให้เพื่อนๆนะคะแบ่งให้มันเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะแบ่งคือจะเอาสักประมาณตรงนี้ฝั่งนี้ก็สักประมาณตรงนี้นี่ให้มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางแบบนี้นะคะจากนั้นหลังจากที่เพื่อนๆแบ่งได้กึ่งกลางแบบนี้แล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆพลิกชิ้นงานค่ะแบบนี้หลังจากนั้นก็ถ้าใครที่อ่าจุดที่เพื่อนๆมาร์กนะคะมันอยู่ไกลจากจุดที่เราเริ่มต้นก็ให้ถัก C ไปจนถึงจุดที่เพื่อนๆมาร์กไว้นะคะแต่ของ KJ อ่ะก็คือมันอยู่ใกล้กันแบบนี้ KJ ก็จะถัก X ลงไปเลยค่ะแบบนี้หลังจากนั้นก็มาร์กจากนั้นก็ถักนะคะมาจนถึงจุดที่เราได้ใช้ตัว Stitch Marker ไว้เลยนะคะอันนี้เราได้1แล้วนะคะ2 3 4 5 6 7แล้วก็8แบบนี้นะคะจากนั้นแถวถัดไปเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปทั้งหมด8 x ค่ะ1ใช้ตัวกั้นลายมาร์กไว้นะคะ
2 3 4 5 6 7 แล้วก็8นี่นะคะแบบนี้เราจะถักแบบนี้นะคะขึ้นไปจนได้ความสูงที่เพื่อนๆต้องการที่พอจะปิดตรงนี้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่ KJ นะคะถักจนได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะคะจะอยู่ที่ทั้งหมด11แถวนะคะในส่วนตรงนี้อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะพอเวลาปิดออกมาเราจะปิดออกมาประมาณนี้นะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมได้เลยนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปเราก็จะมาถักในส่วนของขอบด้านข้างตรงนี้กันนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะ KJ ก็จะเปลี่ยนเข็มนะคะเป็นเบอร์7/0หรือว่า4มิลลิเมตรนะคะกับไหมสีแดงแบบนี้นะคะ2เส้นคู่แบบนี้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้จะปรับเปลี่ยนได้เลยก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆนะคะสังเกตตรงนี้นะคะจุดเริ่มต้นนี่ก็คือเอาจริงๆอะในวิดีโออะมันจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกค่ะแต่ว่า KJ อยากให้เพื่อนๆนะคะฟัง KJ อธิบายแล้วก็ใช้ความรู้สึกเอานะคะก็คือนี่พอจับไปแล้วอะพอแทงไปแล้วอะมันจะมีรูตรงนี้มีรูตรงนี้นะคะก็คืออันนี้ก็คือแถวที่เราได้เริ่มต้นก็ให้แทงลงไปตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่1ล็อกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก 3F นะคะลงไปในหลักถัดไปก็ให้เพื่อนๆนะคะสังเกตนี่มันจะมีหลักก็คือลองใช้เข็มนะคะแทงลงไปแบบนี้มันจะมีหลักในแต่ละหลักนะคะเพราะว่าถ้าเราจะถักให้เป๊ะเลยอะสำหรับไหมแบบนี้มันค่อนข้างที่จะยากเราก็เลยจะนี่เราก็แทงเอาตามที่เราพอที่จะหาได้นะคะในรูนี่ KJ ก็นี่ใช้ความรู้สึกเอาเหมือนกันว่าตรงไหนที่มันมีหลักมีรูอยู่นะคะโอเคจากนั้นเราก็จะถัก 3F ค่ะลงไปในหลักถัดไปค่ะ1ตอนถักก็ให้ถักเก็บปลายไหมด้านหลังไปด้วยเลยนะคะ2 3แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักซีเลื่อนห่วงลงไปในหลักถัดไปก็ให้เราใช้เข็มนะคะลองแทงไปดูว่าหลักมีตรงไหนที่เราพอจะแทงได้บ้างนะคะเราก็แทงลงไปถักซีเลื่อนห่วงลงไปในหลักถัดไปนี่แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก 3F ค่ะลงไปในหลักถัดไปพอหลักถัดไปเราก็ลองแทงเข็มดูนะคะว่าตรงไหนพอที่จะเป็นหลักได้บ้างนะคะเราก็ถัก 3F ลงไป1 2 3แบบนี้นะคะจากนั้นเราก็ใช้เข็มนะคะลองแทงดูว่าตรงไหนมีหลักบ้างตรงนี้มีก็ถักซีเลื่อนห่วงค่ะนี่แบบนี้นะคะเราก็ทำแบบนี้นะคะวนรอบตัวขอบกระเป๋าตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยว KJ จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งเราก็จะถัก 3F ลงไปในหลักถัดไปหลักถัดไปเราก็ลองแทงดูนะคะตรงไหนที่พอจะแทงได้ก็นี่ 3F ลงไป1
3หลังจากนั้นเราจะถักซีเลื่อนห่วงลงไปในหลักถัดไปเราก็ลองแทงดูว่าตรงไหนพอที่จะแทงได้นะคะแบบนี้นี่เราก็จะถักแบบนี้นะคะวนรอบมาจนถึงตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้ KJ ก็ถักนะคะวนรอบตรงนี้แล้วนะคะนี่มาจนถึงหลักสุดท้ายเราก็ถักซีเลื่อนห่วงใช่ไหมคะแล้วเราก็ถักโซ่1เราก็ตัดไหมได้เลยหลังจากนั้นเราก็จะเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นก็ตัดไหมส่วนเศษไหมตรงนี้นะคะเราก็ดึงนิดหน่อยแล้วก็ตัดนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะค่ะจากนั้นนะคะ KJ ก็จะใช้กระดุมแบบนี้นะคะนี่หรือว่าเพื่อนๆจะใช้กระดุมอะไรก็ได้ก็แล้วแต่เลยนะคะก็ให้ติดลงไปตรงนี้นะคะนี่นะคะหลังจากที่ติดเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาถักตัวสายตรงนี้กันนะคะ KJ ยังใช้ไหม2เส้นคู่แบบนี้อยู่นะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เหลือปลายไหมไว้นิดนึงเนาะแล้วก็พัน slip knot แบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะหาจุดกึ่งกลางของตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือจุดกึ่งกลางของ KJ นะคะ KJ ก็จะแทงนี่จากตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้แล้วก็ถักโซ่ขึ้นไปตามจำนวนที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะนี่แบบนี้นะคะค่ะนี้หลังจากที่ KJ ได้จำนวนโซ่ที่ต้องการแล้วนะคะของ KJ จะอยู่ที่ประมาณ75โซ่นะคะของเพื่อนๆก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆต้องการประมาณเท่าไหร่นะคะก็วิธีการวัดก็ให้เพื่อนๆนะคะเอาไปมาไว้ตรงนี้แบบนี้นะคะแล้วก็ลองดูว่ามันจะเอามาเกี่ยวกับตรงนี้ได้ไหมถ้าได้ก็แสดงว่าตรงนี้ได้แล้วนะคะของ KJ ก็อยู่ที่75โซ่นะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะตัดไหมได้เลยแบบนี้นะคะแล้วก็เอามาเชื่อมต่อกับฝั่งนี้ตอนที่เชื่อมต่อนะคะให้เพื่อนๆเช็คก่อนนะคะอย่าให้สายมันพลิกนะคะนี่แบบนี้แล้วก็เกี่ยวไหมมาแบบนี้นะคะจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะผูกปมกับอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเก็บปลายไหมได้เลย
นี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะหากใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะแล้ว KJ จะรีบกลับมาตอบนะคะยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ KJ ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ KJ ได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะยังไงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ